วัสดีค่ะฟารินดีท็อกขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านสำหรับการเข้าชมสินค้าการกดถูกใจการกดติดตามการเพิ่มในรายการโปรดการเขียนคอมเมนต์การทักทายรวมทั้งการรีโพสต์หากลูกค้าสนใจสินค้าสามารถกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะคะ